ยันเนี่ยยังไงมันศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วใจคุณต่างหากที่ถอยห่างจากยันมาถอยห่างจากข้อปฏิบัติถอยห่างจากคำสอนของครูบาอาจารย์ถอยห่างจากคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้คิดถึงอะไรทั้งสิ้นใจคุณต่างหากที่ถอยออกมาทุกอย่างที่อยู่ตรงนั้นมันดีของเขาดีอยู่แล้วสวัสดีครับชาวทูบราเตอร์มาเชียงใหม่ทั้งทีนะครับ1ภารกิจที่ผมคิดว่าผมจะทำเนี่ยก็คือการไปค้นหาการสักยันต์แบบล้านนา traditional ล้านนาเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะรู้กันว่าการสักยันต์แบบล้านนาเนี่ยกับสักแบบไทยเนี่ยที่เรารู้จักกันเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะฮะแล้วก็อาจารย์ท่านนี้ถ้าเกิดใครเซิร์ชไปเนี่ยนะครับขึ้นแน่นอนแล้วก็คนเชียงใหม่เองก็แนะนำให้มาท่านชื่อว่าอาจารย์ดำเดี๋ยวเราจะไปพร้อมๆกันเลยผมมาจอดรถที่นี่แหละฮะวัดล่ามช้างนะครับเนื่องจากซอยเนี่ยค่อนข้างแคบมากขับรถไปได้ครึ่งทางเนี่ยเขาไม่ให้รถไปต่อแล้วผมเลยอ้อมกลับมานะฮะมาจอดที่ในวัดนี้นะครับไปเราอยู่ตรงแถวนี่แหละฮะคูเมืองนะครับไม่ไกลจากแอร์พอร์ตเท่าไหร่วันนี้นี่เชียงใหม่ก็ถือว่าอากาศใช้ได้นะฮะก็เย็นใช้ได้ก็ไม่ร้อนมากนะแต่แดดแรงเลยทีเดียวจากวัดที่เราจอดเมื่อกี้เดินมาก็ประมาณสักถ้าเกิดจอดวัดนะมาหาอาจารย์น่าจะ300 เมตรนะฮะเพราะเส้นนี้นี่รถจอดไม่ได้จริงๆมอเตอร์ไซค์พอไหวอยู่จริงรถก็เข้าได้นะถึงละเอาละฮะนี่เลยนะครับร้านเมจิกสักยันต์ทำพิธีโดยอาจารย์ดำนะครับนี่อาจารย์ดำยังท่านอยู่ตรงนั้นพอดีถูกก่อนเอาละถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมจิกยันต์ทำพิธีโดยอาจารย์ดำเอาละเราอยู่กับอาจารย์ดำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับสวัสดีครับผมที่ให้พวกเราเนี่ยมาร่วมพูดคุยเพราะว่านี่คือหนึ่งในภารกิจที่ตอนแรกที่ผมจะมาที่เชียงใหม่ในครั้งนี้เนี่ยภารกิจก็คือมาพูดคุยกับอาจารย์ดำคือเราเองเนี่ยอยากจะรู้เรื่องราวของวัฒนธรรมการสักผมอยากทราบเลยอาจารย์ครับก่อนอื่นเลยเนี่ยสักแบบล้านนาสไตล์ของอาจารย์เนี่ยนะครับกับการสักพุทธคุณทั่วไปที่เราเห็นเนี่ยแต่มีความแตกต่างกันไหมครับอาจารย์พูดถึงว่าเรื่องความแตกต่างนี่อย่างแรกเลยนะก็คงจะหนีไม่พ้นอักขระนะฮะล้านนาเนี่ยมันจะมีเรื่องของอักขระที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็คนล้านนามีภาษาพูดแล้วก็มีภาษาเขียนเป็นของตัวเองอาจจะเป็นอย่างแรกเลยที่แตกต่างก็คือถ้าเกิดว่าคนที่เขาเรียนรู้มาจริงๆเนี่ยพอเขาเห็นอักขระอาจารย์ปุ๊บเขาจะรู้เลยนี่คืออักขระของล้านนาใช่ครับมันอันนี้เรามากันที่เรื่องของตัวอักขระก่อนนะฮะความแตกต่างที่มาที่ไปเนี่ยมันต่างกันยังไงฮะอาจารย์กับทั่วๆไปครับไอ้พุทธคุณเนี่ยอาจจะไม่ต่างเพราะว่าไอ้ยันเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้เรื่องของคาถาบทคาถาคุณของพระพุทธเจ้าหรือว่าคุณของเทวดาคุณของครูบาอาจารย์ต่างๆอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะไม่ต่างกันแต่ว่าในลักษณะของรูปแบบและพิธีกรรมก็อาจจะแตกต่างกันไปบ้างเพราะว่าเราต้องแยกออกก่อนว่าพิธีกรรมเนี่ยแต่ละภาคไม่เหมือนกันอยู่แล้วถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องสักเลยเนี่ยพิธีกรรมก็ไม่เหมือนแต่ว่าถ้าโยงมาถึงเรื่องพิธีกรรมทางด้านสักก็อาจจะมีข้อแตกต่างถ้างั้นรบกวนอาจารย์ลองเล่าสิครับว่าของล้านนาเนี่ยเป็นยังไงครับพิธีกรรมต่างๆของล้านนาเนี่ยนะครับเราจะเชื่อเรื่องของเขาเรียกว่าผีครูเราจะมีขันครูนะฮะขันครูอะไรต่างๆเนี่ยภาคกลางเขาใช้ครอบครูโดยการสืบทอดพลังของครูไปรักษาลูกศิษย์ใช่ไหมแต่ที่ภาคเหนือเนี่ยเขาจะใช้ยกพานครูยกพานครูหรือว่าขออำนาจของผีครูเนี่ยไปดูแลรักษาแล้วก็ไปปกปักรักษาลูกศิษย์ลูกหาอะไรเงี้ยถ้าเกิดคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่มาหาอาจารย์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมาเพื่อต้องการพุทธคุณในด้านไหนส่วนใหญ่ครับอาจารย์มีทั่วไปครับถ้าเราพูดถึงตอนนี้นะครับเศรษฐกิจอย่างนี้มันก็ต้องไม่หนีเขาเรื่องของค้าขายชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอะไรพวกนี้นะทางของล้านนาเนี่ยสักเนี่ยมันจะแบ่งอยู่2ลักษณะคืออาจจะมีเรื่องของสักยาเนี่ยมันเป็นศาสตร์จริงๆแล้วมันก็ค่อนไปทางของไทยใหญ่ล้านนาก็ใช้เรื่องของการสักยาเนี่ยเช่นยาสุรสตรีก็ดีหรือว่าอะไรต่างๆที่สายยาแดงอย่างนี้ก็ดีอันนี้จะสักไม่เป็นตัวอักขระเอาตัวยามาแล้วมีหมึก
สักยาเข้าไปในตัวตามบริเวณที่กำหนดไว้ของสายวิชาแต่ละส่วนของร่างกายมันมีความแตกต่างยังไงครับอาจารย์อย่างสักยาเป็นต้นเงี้ยอาจารย์ครับสักยาเนี่ยเขาก็จะมีตำแหน่งของเขาเช่นสักหน้าผากปากคือจะเห็นเป็นหมึกเลยฮะอาจารย์มันจะไม่เห็นมันจะเป็นจุดครับเป็นจุดสีแดงอ๋อแปลว่าหมึกที่เราใช้ก็ไม่ใช่หมึกสีดำถูกไหมฮะไม่ใช่ครับมันจะเป็นหมึกใสๆหมึกเดิมแต่ก่อนเนี่ยมันคือชาติถ้าไทยเขาเรียกชาติผงชาติที่เขาเอาไปวาดรูปแล้วก็จะเอามาฆ่าฤทธิ์ที่เป็นมันจะมีสารประหลอดมันจะมีมันจะกัดความจริงเนี่ยสักลงไปในผิวสักไม่ได้มันก็ต้องเอาไปฆ่าฤทธิ์ประหลอดออกก่อนฆ่าฤทธิ์ประหลอดออกแล้วก็เอามาผสมยาสักยาครับแล้วก็ใช้ไอ้ผงชาติเนี่ยที่ล้านนาเขาเรียกว่าหางแดงจิ้มลงไปในบริเวณที่กำหนดไว้ของสายวิชาจิ้มลงไปตามตำแหน่งต่างๆแต่ว่าเป็นหมึกที่เราไม่เห็นเนาะเราไม่เห็นสีเนาะมันเห็นเป็นจุดแดงๆเป็นแค่จุดแดงๆลักษณะมันคล้ายๆนี่อุ้ยก็เหมือนสักสีแดงเหมือนกันนะแต่เหมือนเป็นขี้ไฝแดงขี้แมงวันแดงมันจะจางไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าไอชาติเนี่ยถ้ามันสักไว้ในผิวหนังเนี่ยมันจะละลายลงไปเพราะว่ามันเป็นธาตุธรรมชาติถ้าเกิดสักที่ศีรษะเนี่ยพุทธคุณช่วยทางด้านไหนครับมันสักเป็นชุดอย่างนี้ครับคือว่าสักเนี่ยมันจะมีบริเวณหน้าผากแล้วก็เขาเรียกอะไรนะขมับครับขมับผมภาษาไทยไม่ได้ก็ขมับแล้วก็มีตรงปากแล้วก็ลิ้นชุดนั้นคือเสริมเมตตาบารมีแล้วก็ทางด้านปัญญาเขาว่าปัญญาด้วยครับแล้วมีอาจารย์มีอีกชุดหนึ่งไหมฮะยกตัวอย่างสักชุดหนึ่งนอกจากตรงแถวใบหน้าแล้วมีท่าสายของสักยาสุรสตรีนี่ก็จะมีตำแหน่งก็มีที่แขนครับคือชุดเดียวกันนะครับมันจะมีอุ้งมือแล้วก็มีที่แขนตามแขนนึงชุดนี้คือมันเป็นตำแหน่งที่เขากำหนดมาเลยว่าถ้าจะสักยานี้ต้องสักบริเวณนี้ถ้าเกิดว่าเรานั่งคุยนี่ผมว่าแบบนี่เยอะมากเลยนะอาจารย์ถ้าทางที่จะสามารถสักได้เนี่ยนี่สักยาสักยาอย่างที่เราเข้าใจกันละตอนนี้เราขยับมากันที่วิธีอื่นนอกจากสักยาก็จะมีสักที่เป็นรูปต่างๆสักธรรมดาสักยันนี่แหละสักเป็นลายเป็นเหมือนที่เราเห็นกันนะผมเห็นน่ะผมเข้าไปใน Facebook อาจารย์อ่ะแล้วผมเห็นเสืออาจารย์เสืออาจารย์เนี่ยดูเป็น Oriental มากเลยนะ คือถ้าเกิดว่าผมคิดถึงรอยสักสวยงามเนี่ยผมจะคิดถึงเสือที่เป็นtraditional ออกเป็นแบบเกาหลีออกมีความเป็นจีนอยู่ไอเสือตัวนั้นโดนกำหนดมาแล้วเหรอฮะว่าจะต้องรูปลักษณ์หน้าตาเป็นอย่างนั้นผมว่ามันน่าจะเป็นการวิวัฒนาการของศิลปะมากกว่าอันนี้คือสรุปก็คือมันเป็นศิลปะที่อาจารย์สักขึ้นมาเองถูกป่ะมันน่าจะเกิดมาจากวิวัฒนาการของศิลปะที่มันผ่านมาด้วยเวลาของมันเปลี่ยนไปตามเวลานะครับก็แปลว่าผสมถ้าเกิดผมไปหาพระอาจารย์คนอื่นที่สักในเหนือเหมือนกันเนี่ยหน้าตาเสือก็จะเป็นเหมือนกันหรือไม่ใช่ครับโอเคนี่ก็คือสรุปก็คือเป็นเสือของสำนักอาจารย์ใช่แต่รูปร่างลักษณะของท่าทางมันอาจจะเหมือนใช่แต่ใบหน้าอารมณ์ไม่ใช่คือของอาจารย์เนี่ยดูเป็นขอโทษนะครับดูเป็นงานศิลปะเหมือนกับแบบสักสวยงามเลยอ่ะครับสักเสือล้านนาเนี่ยความหมายคืออะไรครับอาจารย์สักเสือล้านนามันก็มีอำนาจครับอำนาจแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยเขาคงกระพันด้วยคงกระพันชาตรีมหาอุดก็มีครับถ้าเกิดเราพูดถึงสัตว์ก่อนนะอาจารย์มีเสือมีอะไรอีกครับผมมีเสือมีช้างครับช้างคือช้างก็เมตตามหานิยมเหมือนกันเมตตาเขาเรียกมนช้างโขงภาคเหนือจะมีมนช้างโขงครับเหมือนกับว่าเป็นเสน่ห์แก่ทั้งฝูงทั้งฝูงช้างนี่ตัวนี้เด่นสุดนี่เหมือนกับถ้าเกิดว่าเรามาเป็นกลุ่มใหญ่นี่ถ้าเกิดคนนี้นี่เขาสักช้างนี่เขาจะเป็นคนที่เดินและโดดเด่นที่สุดในกลุ่มเสน่ห์อะไรเงี้ยเสือช้างแล้วไม่ทราบมีอะไรครับก็มีจิ้งจกมีไหมอาจารย์จิ้งจกมีครับจิ้งจกนี่ส่วนใหญ่ภาคเหนือถ้าตามภาคเหนือเลยเนี่ยเขาจะนิยมสักไว้ที่แขนคือผมเห็นงานบางชิ้นเนี่ยเขาเหมือนกับขอโทษนะฮะอาจารย์เป็นจิ้งจกที่ดูเหมือนมีอะไรกันอย่างเงี้ยของภาคเหนือนี่เป็นจิ้งจกที่มีอะไรกันไหมหรือเป็นตัวเดียวเลยฮะอาจารย์มีทั้ง2อย่างครับมีทั้ง2อย่างครับมีอะไรกันกับไม่มีอะไรกันต่างไงฮะอาจารย์มันก็ตรงตัวนะฮะคือมันก็เป็นเรื่องของเพศตรงข้ามความรักอะไรอย่างเงี้ยแล้วจิ้งจกตัวเดียวครับอาจารย์ตัวเดียวมันก็มีเรื่องของภาคเหนือเชื่อว่าเป็นเสน่ห์เมตตาค้าขายถ้าผมถามว่าถ้าคนหนึ่งเดินเข้ามาปุ๊บบอกอยากได้รอยสักที่เป็นล้านนาแท้ๆไม่ทราบอาจารย์แนะนำ
ตัวไหนครับความจริงเนี่ยล้านนาแท้ๆมันจะออกในลักษณะของที่มันเป็นตารางหน่อยเป็นตารางอาจารย์ไม่ทราบอาจารย์มี ได้ ตัวไหมครับไม่จะเป็นลักษณะอย่างนี้คืออย่างนี้ที่เราเห็นกันเลยใช่ล้านนาแท้ๆมันจะไม่ค่อยมีเป็นรูปเป็นอะไร แต่ว่าของไทยใหญ่มีเป็นรูปเสื้อรูปนู่นรูปนี่โอเคมันรับอิทธิพลความเชื่อมากึ่งนะฮะโอเคแล้วถ้าว่าพูดถึงว่าล้านนาจริงๆเลยก็จะเป็นคาถาในตารางอย่างนี้นี่คือสไตล์ล้านนาถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตนะฮะคือพวกเราเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าความรู้ในเรื่องของอักขระนี่ก็น้อยละแต่ตอนนี้พอมาเจออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยน่าสนใจมากแล้วผมจะขออนุญาตถามอาจารย์เอารอยสักบนตัวอาจารย์เนี่ยขออนุญาตเป็นตัวอย่างในการที่เรามาพูดคุยนะฮะได้ฮะอย่างแขนเนี้ยอาจารย์ที่อาจารย์สักลงไปเนี่ยมีพุทธคุณทางด้านไหนบ้างครับผมแล้วความหมายเป็นยังไงครับครับเหมือนไอ้ตัวนี้นะครับพระอาจารย์เนี่ยซึ่งเป็นอาจารย์ของผมเองเนี่ยท่านสักให้ท่านเมตตาสักให้ผมก็บอกว่าอยากได้พุทธคุณรวมอยากได้คุณของครูบาอาจารย์ท่านก็เลยสักให้เป็นลักษณะแบบนี้แต่ละอันความหมายแตกต่างกันหรือว่าอันนี้เหมือนกันไม่เหมือนครับแต่ละไม่ยันเหมือนเลยแต่ละคาถาในตารางเนี่ยไม่เหมือนแต่ว่าความหมายหรือว่าพุทธคุณเนี่ยคือป้องกันภัยแล้วก็มีมานานมากแล้วกี่ปีแล้วอาจารย์ครับมันก็ต้องเกิน700ปีนะครับ700ปีตั้งแต่เราคิดว่าเชียงใหม่นี่700กว่าปีต้องถึงพันนะฮะตรงนี้แหละครับอาจารย์ตรงนี้เหมือนกันครับมันเป็นเรื่องของโครงกระพันชาตรีข้างในเพราะว่าเป็นตัวอักขระที่ซ้อนกันอยู่แบบนี้นะฮะขอโทษนะอาจารย์คงกระพันชาตรีหมายความว่ายิงฟันไม่เข้าเหรอฮะใช่ครับคือว่าคงกระพันเนี่ยมันจะฟันแทงไม่เข้าคือหนังเหนียวเอากันตรงๆเขาว่าหนังเหนียวอาจารย์เคยขอโทษนะอาจารย์เคยลองไหมเคยลองเคยมีประสบการณ์ว่ามันเหนียวจริงหรือมันแคล้วคลาดจริงไหมฮะส่วนใหญ่ตัวผมเองผมไม่ค่อยเกิดอุบัติเหตุกับตัวผมเองเท่าไหร่คือมันไม่มีอะไรให้แบบว่าเราไม่ได้ไปเสี่ยงอ่ะคือใช่คือการใช้ชีวิตของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเกิดอุบัติเหตุหรือว่าบาดแผลอะไรกับตัวเองเลยไม่มีอะไรคือไม่มีอะไรก้ำกายว่างั้นอันนี้เดี๋ยวนะอาจารย์จะพูดว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะเราสักด้วยหรือว่าอาจารย์จะบอกว่าการใช้ชีวิตของอาจารย์เองเราไม่ได้ไปเสี่ยงอะไรผมก็คิดว่าเกี่ยวกับเรื่องสักด้วยแล้วก็การใช้ชีวิตของผมด้วยเป็นอย่างนั้นนะฮะครับขอบคุณมากอาจารย์ครับมาทางด้านนี้รู้สึกอันนี้จะแตกต่างลายจะแตกต่างมันเป็นของล้านนาเหมือนกันครับอันนี้ก็เป็นคาถาเพราะว่าต่างครูต่างอาจารย์ครับแต่ก็เป็นตัวล้านนาด้านนี้นี่ไม่ทราบพุทธคุณยังไงครับอาจารย์พุทธคุณป้องกันภัยเหมือนกันครับป้องกันภัยเหมือนกันแค่ขาดปลอดภัยของพันชาตรีอะไรพวกนี้แหละครับอาจารย์ขอโทษนะที่ศีรษะอาจารย์ยันอะไรฮะมงกุฎพุทธเจ้าครับมงกุฎพุทธเจ้าเป็นยังไงครับอาจารย์มงกุฎพุทธเจ้าเนี่ยก็เหมือนกับว่าสักที่หัวเนี่ยคนไทยเราเองแหละเราเชื่อว่าหัวเนี่ยเป็นสิ่งที่สูงสุดถ้าเราไม่เคารพใครหรือว่าไม่ศรัทธาไม่เชื่อถือใครเนี่ยการที่เราเอาหัวไปเป็นที่วางอะไรสักอย่างเนี่ยก็ถือว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยนับถือที่สุดโอเคมงกุฎพุทธเจ้าเนี่ยก็เลยสักไว้ตรงนี้แล้วที่เนี่ยพุทธคุณของพุทธเจ้าคุณของพุทธเจ้านี่ไม่มีอะไรเทียบเท่าก็คือว่าประเสริฐสุดฉะนั้นก็จะต้องเอาไว้ที่สูงที่สุดของร่างกายใช่ครับอาจารย์ถ้าอย่างนี้ก็แปลว่าการปฏิบัติตัวของอาจารย์นี่ก็จะต้องสูงนะเพราะอาจารย์แหมสักพระพุทธคุณของพระพุทธเจ้าไว้ที่ศีรษะขนาดนี้เนี่ยเวลาจะข้ามสะพานลงเดินใต้สะพานลอยนี้ได้ไหมอาจารย์ได้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช่ไหมไม่เป็นไรคือว่าการสักเสกเลขยันเนี่ยครูบาอาจารย์เขาจะตึงคาถาอะไรที่เป็นพุทธคุณเนี่ยมันไม่เสื่อมอะไรที่เป็นคุณของพระพุทธเจ้าไม่เสื่อมไม่มีวันเสื่อมแต่ถ้าจะเสื่อมได้แปลว่าเราต้องทำอะไรที่มันผิดถูกไหมฮะเช่นถ้าสมมติของผมนะครับทำอะไรที่มันซามพูดจาซามอะไรก็ช่างที่คนอื่นมองแล้วว่าเนี่ยซามสุดๆไม่ได้มันจะเสื่อมยันแบบสภาพจิตใจคนเสื่อมความจริงเนี่ยกว้างมากเลยนะยันไม่เสื่อมครับยันดีอยู่แล้วยันนี่ดีทุกอย่างยันคือยันครูบาอาจารย์สอนทำสิ่งดีแต่ว่าเสื่อมเนี่ยใจคนถ้าเกิดเราเผลอทำอะไรที่มันเสื่อมมันกลับมาดีได้ไหมถ้าเรากลับใจเราคิดได้ถ้าคุณกลับใจมันก็กลับดีได้โอ้โหผมว่าอาจารย์อย่างนี้ดีนะฮะมันก็จะมันดูว่าถ้าเราผิดเรามีโอกาสแก้ไขรวมถึงนะถ้าเกิดว่าเราผิดมีโอกาสแก้ไขถ้าเกิดเราคิดได้จริงๆถ้าคุณคิดได้จริงๆและคุณทำได้จริงๆก็ดีสิครับยันก็กลับมาศักดิ์สิทธิ์ใหม่ก็ศักดิ์สิทธิ์ครับยันเนี่ยยังไงมันศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วใจคุณต่างหากที่ถอยห่างจากยันมา
ถอยห่างจากข้อปฏิบัติถอยห่างจากคำสอนของครูบาอาจารย์ถอยห่างจากคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้คิดถึงอะไรทั้งสิ้นใจคุณต่างหากที่ถอยออกมา ทุกอย่างที่อยู่ตรงนั้นมันดีของเขาดีอยู่แล้วผมรบกวนถามอาจารย์นี้ วิธีการใช้ชีวิตของอาจารย์การปฏิบัติของอาจารย์นะฮะแตกต่างจากคฤหัสถ์คนอื่นไหมฮะแตกต่างไหมต้องแยกส่วนครับยังไงฮะอาจารย์ต้องแยกส่วนถ้าสมมติว่าต่างในการดำเนินชีวิตไหมไม่ต่างผมก็คนธรรมดาก็คือคนธรรมดาเนี่ยธรรมดาเหมือนมีรักโลภโกรธหลงมีชอบไม่ชอบเหมือนคนทั่วไปครับแต่ว่าผมเองเนี่ยผมไม่ดื่มสุราไม่สูบบุหรี่จริงๆแล้วเนี่ยการเป็นอย่างอาจารย์ที่สักยันต์ในสำนักเนี้ยจริงๆแล้วถ้าจะดื่มสุราสูบบุหรี่ทำได้ไหมครับทำได้ครับไม่ผิดเลยนะฮะไม่ผิดครับเรื่องของศีลเรื่องของภาวนาเพิ่มขึ้นมันก็จะช่วยในเรื่องของตัวของเราเองมันก็ยิ่งดีเข้าไปอีกใช่ครับมันทำให้เราดีขึ้นครับทีนี้ผมจะถามผมขออนุญาตเข้ามาในเรื่องของพิธีกรรมที่เราทำกันเนี่ยนะฮะวิธีของอาจารย์เนี่ยสมมุติว่าเลือกลายหนึ่งอาจารย์ใช้วิธีไงฮะเราจะสวดก่อนหรือเราสักไปสวดไปหรือพอเราสักเสร็จปุ๊บค่อยสวดหรือว่าไงครับอาจารย์อย่างสมมติมีลูกศิษย์เข้ามาใช่ไหมครับเราก็จะมาคุยกันก่อนว่าอ๋อมีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้มีอะไรที่จะแนะนำกันได้ก็แนะนำกันไปมียันอะไรที่จะช่วยได้มั่งหรือว่าพุทธคุณด้านไหนยังไงแล้วก็แนะนำกันไปพูดคุยกันพอตกลงกันได้แล้วเราก็เริ่มพิธีเนี่ยด้วยจากการให้ลูกศิษย์ผมมาตรงนี้เนี่ยผมก็จะปะสะหนังก่อนปะสะหนังเนี่ยก็คือว่าการทำความสะอาดหนังโดยใช้เวทมนต์คาถาล้างปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปก่อนคือสวดธรรมดาเป็นอันดับแรกครับสวดธรรมดาเสร็จปุ๊บแล้วก็วัดหมายขนาดหรือว่าวาดปั๊มลายอะไรลงไปเรียบร้อยแล้วเสร็จปุ๊บขอโทษนะอาจารย์ผมอยากจะละเอียดนิดนึงอาจารย์ใช้ยังไงฮะกระดาษลอกลายที่เรามีลายอยู่แล้วก็เหมือนกับการสักเลยที่มีลอกลายแล้วก็แปะลงไปเพราะว่าส่วนนี้เนี่ยผมใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มาผสมครับผมเพราะว่ามันช่วยเรื่องของเวลาได้เยอะและก็ความแม่นยำในการวางหรือว่าในการขยับเคลื่อนย้ายอะไรต่างๆมันจะได้ง่ายโอเคครับเชิญต่อไปเลยครับอาจารย์ครับเราทำเครื่องหมายอะไรต่างๆเสร็จแล้วล่ะว่าเราจะเอาตรงนี้แล้วเราก็มาเสกเข็มเสกหมึกเสกทุกครั้งก่อนที่จะสักครับเสกใช้บริกรรมคาถาในการเสกเราลึกถึงเสกเข็มเสกหมึกครับแล้วก็ก่อนจะสักเนี่ยเราก็บริกรรมคาถาไปด้วยพินทุเขาเรียกว่าพินทุพินทุลงไปก่อนพินทุหนังพินทุหมึกแล้วก็สักไปเลยหมึกนี่คือขอโทษนะคือเราใช้หมึกสมัยใหม่ครับหมึกสมัยใหม่เลยคือหมึกสมัยใหม่ที่ช่างสักเขาใช้กันเนี่ยใช่แต่เรามาพินทุก่อนพินทุครับพินทุแล้วก็เอาใช้ว่านยาเนี่ยใส่ลงไปเพราะว่ามันจะมีขวดว่านยาอยู่ที่เป็นน้ำยาว่านสำหรับสักที่แตกต่างสักธรรมดากับพุทธคุณก็ตรงว่านยาเนี่ยแหละที่เราใส่ลงไปใช่อาจารย์ขออนุญาตชมหน่อยไหมว่าว่านยาลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวว่านยาอาจารย์ไม่ทราบอาจารย์ไปหามาได้ยังไงครับผมขวดนี้เนี่ยครับเป็นมรดกตกทอดของครูผมไม่ได้หามาเองครูท่านผสมมาแบบนี้ข้างในมีว่านหัวเดียวแล้วก็มีเกสรดอกไม้ทั้งหลายแล้วก็มีว่านที่เป็นอาถรรพ์วัตถุอาถรรพ์ต่างๆมีงา มีเขี้ยวมีอะไรต่างๆนะฮะนั่นแหละครับคือขวดนี้เนี่ยเราดูจากรุ่นพศของสไปซ์รุ่นนี้ก็น่าจะรู้เพราะว่าขวดนี้ผมไม่ได้หามาเองเพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านดองไว้อย่างนี้แล้วท่านก็ใช้ไปนิดหน่อยเดี๋ยวอาจารย์นี่คือที่ผมรับมอบมาและอาจารย์ก็ใช้ทุกวันทำไมอาจารย์ใช้ไปนิดเดียวยังไงฮะคือมันใช้ไม่มากครับเพราะว่าคุณของว่านยาเนี่ยเพียงแค่ปลายมาจิ้มฟันก็มีคุณมหาศาลรุ่นผมเนี่ยขวดเนี่ยไม่หมดโอ้โหคือมันตกทอดครับมันตกทอดมานี่ผมได้จากครูผมคือมันไม่จำเป็นจะต้องสักแค่นี้เราต้องเจือเข้าไปเยอะๆไม่เกี่ยวเลยมันคือแบบพุทธคุณเข้มข้นครับทุกครั้งอาจารย์ก็จะใส่เข้าไปผมใส่เลยทุกครั้งผมใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อนเลยอย่างสมมติว่าขวดหมึกผมเนี่ยจะใส่เลยโอเคโอเคเข้าใจแล้วก็บีบหมึกก็มีอยู่แล้วว่าอาจารย์ขวดหมึกทุกขวดที่มาปุ๊บอาจารย์ผสมไว้เรียบร้อยใช่ครับผสมไว้ครับสรรพคุณต่างๆพุทธคุณต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นของล้านนาคิดแบบฉบับของล้านนาไหมฮะหรือว่าที่อื่นก็ไม่ใช่ล้านนาคือถ้าเราจะพูดว่าล้านนาตรงนี้เนี่ยไม่ใช่คือว่านยาเนี่ยมันใช้มันเราจะแบ่งไม่ได้ว่าล้านนาหรือว่าภาคกลางเพราะว่าเราจะพูดได้อย่างเดียวก็คือว่าเรื่องของไสยศาสตร์นี่ถือเป็นไสยศาสตร์ก็ต้องเป็นไสยศาสตร์
เวทมนต์คาถาว่านยา โอเคเวทมนต์คาถาแต่ละสำนักก็จะมีว่านยาของตัวเอง ใช่เราไม่สามารถแบ่งได้ว่าเป็นของภาคไหน สูตรเหมือนกันแล้ว เหมือน แต่ หรือ ว่า ไม่ก็ไม่สามารถบอก ได้อีก ไม่สามารถบอกได้อีกเพราะเราไม่สามารถไปรู้ของสำนักอื่นได้ นี่แปลว่าคงไม่เหมือนแล้วล่ะผมว่าก็ต้องมีความ ไม่เหมื แต อน กต่าง ผมว่าไม่เหมือน ต้องมีความแตกต่างแน่นอน ครับ อ่ะโอเคโอ้โหมาเรื่องว่านยาที่ผมไปไม่ถูกเลยไปไหน ไปทางไหนต่ออ่ะพอใส่พอพร้อมสักปุ๊บนะอาจารย์สักปั๊บ ครับสัก นะฮะปกติแล้วนี่ใช้เวลาอาจารย์สักเสร็จป่ะคือคาถาเหมือนกับว่ารูปหนึ่งก็คือเสร็จภายในครั้งเดียวเลยถูกต้องไหม ใช่ ฮะ ใช่ นอกจากคราวหน้ามาเติม เพื่อจะได้ ใช่ ได้พุทธคุณอย่างอื่น อั อัน น ให ใหม่ ม่ก็อะไร ใช่ ก็ว่ากันไป อาจารย์เข็มก็คืออาจารย์ใช้มาจากเข็มเย็บผ้าเนี่ยป่ะฮะอาจารย์ ไม่นี่เป็นเข็มคูครับเข็มคูที่ท่านบอกว่าเป็นสแตนเลสลักษณะนี้ครับที่ใช้อยู่นะครับที่ท่านสอนผมตั้งแต่แรกนะมันเป็นสแตนเลสแท่งอย่างนี้ แล้วมันเป็นท่อ ครับ ท่าน ผม ก็โยนมาให้ผมแท่งหนึ่งปุ้งแล้วบอกว่าเอาไปทำพระอาจารย์ยาวัดนางเหลียวลำปางพระอาจารย์สิงหนาถ มันไม่ได้เข็มอย่างนั้นมันเป็นเข็มแบบ เข็มอย่างนี้ครับเข็มปากอย่างนี้ครับเข็มโบราณ อาจารย์ต้องเหลาจนเป็นแหลมอ ใช่ ย่างนี้เหรอ มั ฮะ นเป็นท่อครับแล้วก็ผ่าก่อนเรียกผ่าแล้วก็ ขอโทษตาผมไม่ค่อยดี อ๋อ มันมีทำไมมันต้องผ่าตรงนั้นนะอาจารย์ อันนี้มันมีหมึกอยู่ข้างใน อ่า เวลาเราจิ้มหมึกไปอยู่ในนี่ แต่มันกว้างมากเลยนะอาจารย์ ครับอันนี้เป็นของแบบของพระอาจารย์สิงหนาถหรือว่าพระอาจารย์ยาที่วัดนางเหลียวท่านใช้อย่างนี้มาตลอดสายบางพระไม่เน้นสวยสักสิทธิ์อย่างเดียวสักจุ๊บเป็นไข่ปลา อาจารย์ขอโทษนะผมถามนิดนึง ครับ ถ้าเกิดเราดันไปสมัยก่อนเราไปสักคนที่เขาเป็นเอสเขาไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยแล้วเราใช้เล่มเดียวกันนะอาจารย์ ใช่ไอ้เนี่ยแหละที่เป็นประเด็น เลยตอนนี้สมัยนี้ยุคสมัยนี้นะแต่เมื่อก่อนเนี่ยท่านก็จะมีพวกอุปกรณ์หรือว่าวัสดุอุปกรณ์ที่ฆ่าเชื้อเท่าที่หาได้ก็คือเหล้าอะนะเหล้าหรือว่าการเผาครับ คือด้วยสุขลักษณะเนี่ยมันก็เลยมีประเด็นออกมา อาจารย์เคยได้ยินไหมว่าคนที่สักสไตล์อย่างเงี้ยใช้เข็มศักดิ์สิทธิ์เล่มเดียวเนี่ย ครับ เคยมีคนเป็นเอสไหมอาจารย์ เท่าที่แบบเราเคยรับรู้มา ไม่มีนะผมไม่เคยได้ยินนะ เพราะผมก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน ไม่เคยได้ยิน แต่ว่าด้วยสุขลักษณะของ ใช่ ของ ใช่ ของโลกเราสมัยเนี้ย ใช่ มัน ใช่ คนเขาก็จะมีความรู้สึก ซึ่งก็ไม่แปลกถ้าคนก็จะคิดว่าอย่างผมคิดอย่างเมื่อกี้ถูกไหมฮะ ใช่ บางทีการที่แอลกอฮอล์เช็ดอย่างเดียวเราก็ไม่รู้จริงๆ ใช่ มันสามารถที่จะลบเชื้อได้จริงหรือเปล่า ใช่แต่ตอนนี้เนี่ยนะผมไม่ได้ใช้เข็มแบบนี้ ครับ แต่เนี่ยตอนเนี้ยเข็มพวกนี้เนี่ยเป็นเข็มคูที่ขึ้นบนหิ้งอยู่แล้ว อืม อันนี้ผมก็เอาลงมาให้ดู ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ ครับตอนนี้ผมใช้แบบเปลี่ยน ก็อย่างที่เราทราบกันก็ แกะเปลี่ยนไปเลยทิ้งไปเลย พุทธคุณมันหายไหม ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวเพราะเราอย่างสมมติว่าจะถามว่าเข็มเนี่ยเราจะสักเราเสก ครับ ทุกรอบ อืม ก็ศักดิ์สิทธิ์ทุกรอบมันจะเปลี่ยนกี่รอบหรือจะทิ้งไปคืออันที่ก่อนจะสักเนี่ยเข็มติดเสกอันเนี้ยศักดิ์สิทธิ์ละตุ๊บเสร็จทิ้ง อันใหม่เอามาใส่ก็เสกอีก อืม ก็เหมือนเดิม โอเค ก็ไม่ได้ สรุปก็คือการที่อาจารย์ใช้เข็มอย่างนั้น กับเข็มแบบรุ่นนี้เลย อาจารย์ว่าไม่ต่างมันขึ้นอยู่กับตอนที่เราสวดตอนที่เราเสกมากกว่า ใช่ ครับอาจารย์ฮะมีบุคคลประเภทไหนที่เดินเข้ามาในสำนักแล้วอาจารย์ สิ่งที่เขามาขออาจารย์อ่ะอาจารย์ไม่สามารถสักให้เขาได้มีไหมฮะ ครับ สมมุติ ขนาดไหนครับ ง่ายๆเลย สมมุติ ผมอ่ะชอบลูกสาวบ้านเนี้ยแต่ลูกสาวบ้านเนี้ยเขามีแฟนแล้วแต่งงานเรียบร้อยแต่ผมชอบมากเลยผมแบบอยากได้เขาอะ อ๋อในทางหลักการของวิชาจริงๆนะทำไม่ได้หรอก คือต่อให้คุณเสกไงมันไม่มีทางที่จะทำอย่างนั้นได้ถูกไหมฮะ ทำไม่ได้ เพราะว่าเขาแต่งงานแล้ว ไม่ใช่ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น อ้าวแล้วคนที่เขาสักเหมือนกับแบบว่าต้องการให้เขามีเสน่ห์ มีเสน่ห์ แล้วมันต่างกันยังไงอาจารย์ มีเสน่ห์ต่อทุกคน แต่ว่าคุณจะได้คนไหนเนี่ยมันแล้วแต่บุญกรรมบุญพาวาสนาส่งอย่างสมมติว่าคุณสักไว้แล้วเนี่ยเป็นเมตตามหานิยม ต่อทุกคนเห็นคุณแล้วไม่มีใครเกลียดเลยไอ้เรื่องของเมตตาเนี่ยนะมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะช่วยเรื่องของว่าคุณต้องมีเมียเลยไม่ใช่ คุณจะไปคุยกับใครเขาก็พูดเข้าหูเขานี่ก็เป็นเมตตาเห็นหน้ากันไม่เกลียดอะไรเงี้ย ครับ อันนี้เป็นเมตตาทั่วไป แล้วแต่ว่าไอ้การจะไปได้ใครหรือไม่ได้ใครเนี่ยมันก็ เป็นอีกเรื่องหนึ่ง โอเค เออ เคลียร์ ถ้าว่าจะสักแล้วก็คุณต้องได้คนนี้นะทำไม่ได้ ไม่ได้ ผมท้าทำไม่ได้
ผมอาจจะดูพวกหนัง ถ้าในหนังก็ ไท ได้ ยสมัยก่อนเยอะ ถ้า ไป ใน ห ห น่ นั อย งถ้าในหนังอาจจะได้ ใช่ไหม เพราะว่าเขาวางบทไว้ เออ ให้วันเรื่องมันเป็นอย่างนั้น แต่มันมีวิธีอื่นๆไปแต่ก็ไม่ใช่ง่าย อืม นอกจากสักแล้วก็มีวิธีแบบทำของทำเสน่ห์ อันนั้นคือไม่ อันนั้นก็ทำในเจาะจงอ่ะอันนั้นวิชาเขามีทำได้ แต่ไม่ง่าย ไม่ใช่สำเร็จทุกคน ไม่สำเร็จนี่หมายความว่า คนที่นำไปใช้ไม่สำเร็จหรือว่าอาจารย์เสกแล้วไม่ใช่ทุกคนจะสามารถทำ อาจารย์เสกให้แล้วสำหรับคนนั้นน่ะ อืม ไม่ได้สำเร็จทุกคน เพราะมันมีข้อแม้อะไรฮะ เวรกรรมไหมครับ ไม่มีใครใหญ่เกินกรรม ไม่มีใครเหนือเวรกรรมไปไหนหรอกไอ้พวกนี้มันอยู่ในบนฐานหนึ่งของความจริง ไม่ใช่โลกนิยาย ไม่ใช่โลกมายา ไม่ใช่หนังละครสักเสกเลขยันเก่งขนาดไหนถึงคาตาย ถึงคาภาคอยู่ที่เวรกรรมทั้งนั้นนะฮะ แล้วการสักมันเข้าไปช่วยตรงไหนฮะอาจารย์ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและกำลังใจ เป็นแนวทางอย่างสมมติเนี่ยคุณไม่สักเนี่ยคุณไม่เชื่ออะไรเลยในโลกนี้แต่วันหนึ่งเนี่ยอย่างชาวต่างชาติผมยกตัวอย่างเขาญาติยกตัวอย่างนะครับ ผม เขามาเขาไม่มีศาสนาเลย วันหนึ่งเขามานั่งอยู่ตรงนี้เขาไม่มีที่พึ่งทางใจเลย สักเสร็จปุ๊บบอกว่าคุณต้องรู้บุญคุณพ่อแม่นะ คุณต้องรู้บุญคุณผู้ที่มีพระคุณต่อคุณนะครับ ณต้องมีบุญคุณ คุณต้องรู้บุญคุณต่อเพื่อนร่วมโลกร่วมมนุษย์กับคุณนี่นะคุณรู้จักบุญคุณละอาย เกรงกลัวต่อสิ่งที่ไม่ดีไม่ต้องทำนะ ครับ สิ่งไหนไม่ดีไม่ต้องทำทำในสิ่งที่ดีช่วยเหลือเขานะ ถึงแม้คุณจะไม่ใช่ศาสนาพุทธ แต่หลักการนี้มันเป็นของศาสนาพุทธเราไม่จำเป็นต้องเอ่ยว่าคุณต้องถือพุทธนะ แต่ไม่จำเป็นต้องเอ่ยหรอกว่าคุณถือพุทธหรือไม่ถือพุทธแต่ทำในสิ่งที่ครูบาอาจารย์ศักดิ์สอนไปอย่างนี้นะครับ คุณเชื่อครูบาอาจารย์ศักดิ์เนี่ย ครับ ก็ไปทำสิ่งนี้ก็ดี อืม บางคนน้ำตาไหลพรากบอกไม่เคยมีใครพูดถึงเรื่องนี้ให้ฟัง ว่าพ่อแม่ต้องอย่างนู้นอย่างนี้ บางคนอัดอั้นตันใจก็มีครับ มันเป็นหนทางหนึ่งที่ชักนำให้คนเนี่ยทำความดี ครับ และยึดเหนี่ยวจิตใจเขาเป็นกำลังใจให้เขา พออาจารย์มาสรุปให้พวกเราฟังอย่างเงี้ยผมคงไม่ต้องถามต่อแล้วล่ะนะครับวันนี้นี่ถือว่าชัดเจนมากตั้งแต่พิธีกรรมนะฮะในส่วนของล้านนาเองที่ผมอาจจะไม่ได้ลงลึกมาก เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันว่ามันมีอะไรที่มันมากกว่าแค่เราจะมาคุยกันแค่เนี้ยนะครับมันก็เพราะว่าเราก็สืบทอดกันมานานแล้ว แต่ว่าผมมั่นใจนะฮะแฟนๆทางบ้านเนี่ยได้ดูคลิปนี้เนี่ยผมว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัฒนธรรมเองนะฮะและที่สำคัญที่สุดหลักคำสอนที่อาจารย์ดำได้บอกในวันนี้คือมองและชัดมากนะอาจารย์ ชัดมากต้องขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะครับ ครับ ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ ครับ ขอบพระคุณนะครับ ค่าใช้จ่ายยังไงฮะอาจารย์ถ้าเกิดว่าอยากจะมาสักกับอาจารย์ ค่าใช้จ่ายอันนี้นี่ต้องดูว่าเป็นลายเล็กใหญ่ขนาดเท่าไหร่ ความยากง่ายใช้เวลาเท่าไหร่อีกทีครับคือก็โทรศัพท์มาก็ได้หรือว่าสอบถามว่าเข้ามาเที่ยวพูดจาพูดคุยกันก่อนก็ได้ Facebook นะฮะ ได้ครับ เราขึ้นตรงนี้เลยโอ้อาจารย์วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลย ครับ ขอบพระคุณครับอาจารย์ ครับยินดีครับ สวัส ยินดีครับยินดีครับ